สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมพีจากช่องลูลี่ดอลครับแล้วตอนนี้ช่องของเรานั้นมีเพจ Facebook แล้วนะครับหากใครมีคำถามอะไรหรืออยากจะเข้ามาร่วมพูดคุยกันก็เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตามเพจได้นะครับกับเพจชวนคิดชวนคุยในธรรมครับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะทีนี้เรื่องราวในวันนี้เนี่ยครับจะขอเล่าเป็นนิทานนะครับ ชื่อเรื่องว่านางเงือกน้อยกับชาวประมงครับให้เสียงภาษาไทยโดยลูลิดอลส่วนเสียงภาษาอื่นไม่มี Once upon a time กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชาวประมงอยู่คนหนึ่งซึ่งเรือของเขาเนี่ยครับเกิดอับปางอยู่กลางมหาสมุทรเมื่อเรือของเขาจมลงไปแล้วเนี่ยครับชาวประมงนั้นก็ได้แต่ลอยคอและรอคอยความตายอยู่ตรงนั้น ก็ปรากฏร่างของเด็กสาวหรือก็คือนางเงือกน้อยนั่นเองครับนางเงือกน้อยเนี่ยก็ได้มาช่วยเขาไว้แล้วก็พาเขาเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านของเงือกครับชาวประมงนั้นก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเงือกนั้นเรื่อยมาเขานั้นเป็นคนขยันขันแข็งครับพยายามที่จะช่วยงานคนในหมู่บ้านเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณของเหล่าเงือกที่ช่วยชีวิตเขาและยังอนุญาตให้เขานั้นมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านได้อีก ด้วยความที่ชาวประมงนั้นเขาได้ช่วยเหลืองานในหมู่บ้านอย่างมากมายทำให้เขานั้นเป็นที่รู้จักและได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเหล่าเงือกในหมู่บ้านและยังสนิทกับครอบครัวของนางเงือกน้อยอีกด้วยนางเงือกน้อยเองเนี่ยก็มีความรู้สึกชอบในตัวของชาวประมงเหมือนกันซึ่งทางพ่อแม่ของนางเงือกน้อยเนี่ยก็เข้าใจความรู้สึกลูกครับ แต่ว่านางเงือกน้อยเนี่ยยังไม่ถึงวัยที่จะออกเรือนครับขาดอีกปี2 ปีเห็นจะได้แต่ก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับชาวประมงเอาไว้ว่าก็จะให้ชาวประมงเนี่ยแต่งงานกับนางเงือกน้อยแน่นอนแต่แค่ว่าให้รออีกหน่อยเท่านั้นเองซึ่งทางชาวประมงเองก็ไม่มีปัญหาครับรอได้แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยครับ เมื่อชาวประมงนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเงือกมากขึ้นเนี่ยชาวประมงนั้นก็ได้สังเกตเห็นปัญหาของเหล่าเงือกครับว่าการขยายพันธุ์ของเหล่าเงือกเนี่ยมีปัญหาคือเงือกนั้นน่ะมีลูกยากมากครับแล้วถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้เนี่ยเหล่าเงือกเนี่ยจะต้องสูญพันธุ์แน่ๆชาวประมงนั้นก็จึงหาหนทางครับว่ามีทางไหนบ้างนะที่จะช่วยแก้ปัญหาการมีลูกยากของเหล่าเงือกได้ ชาวประมงนั้นก็เลยค้นคว้าครับหาสมุนไพรต่างๆมาผสมเป็นตัวยาตามตำราของมนุษย์บนบกแล้วก็ทำการหมักสมุนไพรเหล่านั้นใส่ลำเรือเล็กๆเอาไว้ครับเรือของเขาเนี่ยครับเป็นคล้ายๆเรือพายเนี่ยครับแต่ว่าใช้การไม่ได้แล้วนะแล้วเวลานั้นก็ผ่านไปครับจนนางเงือกน้อยเนี่ยได้โตเป็นสาวแล้วถึงวัยที่สามารถออกเรือนได้แล้วชาวประมงนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เขาจึงพานางเงือกเนี่ยไปดูที่เรือของเขาที่เขานั้นน่ะได้ผสมสมุนไพรหมักเอาไว้ใช่ไหมครับเพื่อปรารถนาที่จะทำให้ลูกของเขาเนี่ยโตมาได้อย่างแข็งแรงและหากว่าสมุนไพรเหล่านี้ได้ผลเขาก็จะเอาไปเผยแพร่ความรู้ให้กับหมู่บ้านชาวเงือกต่อไปครับเงือกจะได้ไม่สูญพันธุ์เนาะแต่ในระหว่างทางครับที่ชาวประมงนั้นจะพานางเงือกสาวเนี่ย ไปดูที่เรือของเขา แต่ว่าในระหว่างทางนั้นนางเงือกนั้นก็ได้บอกกับชาวประมงว่าเมื่อคืนเนี้ยเธอฝันร้ายมาก ฝันว่าชาวประมงนั้นน่ะหักหลังเธอ แล้วก็หักหลังชาวเงือกในหมู่บ้าน โดยการที่เลี้ยงปีศาจไว้ในเรือเล็กๆลำหนึ่ง แล้วเมื่อปีศาจตัวนั้นเนี่ยโตได้ที่ ชาวประมงนั้นก็จะนำปีศาจตัวนั้นเนี่ยมากินเงือกในหมู่บ้านให้หมดสิ้น นางเงือกนั้นก็สั่นกลัวมาก
กลัวว่าฝันนั้นจะเป็นจริงขึ้นมาชาวประมงก็ปลอบใจเธอแล้วก็บอกว่าฉันนั้นไม่มีทางที่จะหักหลังเธอและหักหลังคนในหมู่บ้านได้หรอกเพราะว่าทั้งเธอและทั้งคนเหล่านั้นเนี่ยล้วนเป็นผู้มีพระคุณต่อฉันมากนางเงือกนั้นก็รู้สึกสบายใจขึ้นมานิดนึงและเมื่อถึงที่หมายชาวประมงนั้นก็ได้จูงเรือออกมาบอกว่าในเรือลำนี้เนี่ยมีแต่เพียงสมุนไพรชาวประมงนั้นก็อธิบายให้นางเงือกฟังว่าสมุนไพรเนี่ยมันจะช่วยในการขยายพันธุ์ของเราให้มันเป็นไปได้อย่างราบรื่นแต่เมื่ออธิบายจบแล้วเนี่ยชาวประมงก็ยื่นมือออกไปขอไข่จากนางเงือกเพื่อที่จะเอาไข่นั้นน่ะมาใส่ไว้ในลำเรือเพื่อให้ดูดซับสมุนไพรอะไรตามตำราเขาเนี่ยครับแต่ว่าทางด้านนางเงือกเนี่ยครับเธอก็มีอาการสั่นกลัวมากและไม่ว่าชาวประมงจะพูดยังไงเธอก็ไม่มีวันที่จะยกไข่ให้เด็ดขาดชาวประมงนั้นก็ได้แต่อธิบายว่าถ้าหากว่าเราทำสำเร็จน่ะเราก็จะสามารถช่วยคนในหมู่บ้านได้ช่วยให้เหล่าเงือกเนี่ยขยายพันธุ์ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงกับการสูญพันธุ์อีกส่วนทางนางเงือกนั้นเนี่ยก็เสียใจเป็นอย่างมากเธอจึงร้องไห้ออกมาแล้วบอกกับชาวประมงไปว่าเธอรู้ไหมการที่นางเงือกนั้นมอบไข่ให้ใครสักคนหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่านางเงือกคนนั้นก็จะต้องตายยังไงล่ะพอชาวประมงได้ยินดังนั้นก็ตกใจมากครับแล้วรีบเข้าไปขอโทษนางเงือกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้จริงๆฉันไม่รู้แต่ทางนางเงือกไม่ฟังแล้วครับเพราะว่าเธอเสียใจมากและคิดว่าชาวประมงนั้นน่ะหักหลังเธอเหมือนกับที่เห็นในฝันเลยเธอจึงรีบหนีกลับบ้านไปครับและเมื่อกลับบ้านไปเนี่ยครับเธอก็ยังร้องไห้อยู่และร้องไห้หนักมากครับพ่อแม่ของเธอนั้นก็เป็นห่วงมากก็มาถามว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่าใครทำอะไรลูกเหรอส่วนทางนางเงือกนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรครับได้แต่ร้องไห้เพียงอย่างเดียวจนพ่อกับแม่เนี่ยถึงกับท้อครับเพราะเห็นว่าลูกนั้นน่ะเสียใจมากร้องไห้หนักมากแสดงว่าต้องเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเพราะตั้งแต่นางเงือกเกิดมาเนี่ยเธอไม่เคยร้องไห้เสียใจขนาดนี้มาก่อนด้วยความเป็นห่วงลูกมากนะครับก็จึงไปถามจากคนในหมู่บ้านว่ามีใครรู้บ้างหรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเห็นเธอนั้นไปกับชาวประมงตะกี้นี้เองพ่อแม่ของนางเงือกก็โกรธมากครับเพราะว่าชาวประมงนั้นเป็นคนที่เขาไว้ใจมากที่สุดแล้วมาทำให้ลูกสาวของเขาเนี่ยเสียใจขนาดนี้ได้ยังไงก็เลยเล่าให้ชาวบ้านฟังว่าลูกเนี่ยกลับมาก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยแสดงว่าไอ้ชาวประมงเนี่ยจะต้องทำอะไรไม่ดีไว้แน่ๆพอชาวบ้านเขาคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็เห็นตรงกันว่าต้องกำจัดชาวประมงออกไปเดิมทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่พวกของเราอยู่แล้วแล้วมันยังจะเนรคุณทำกับผู้ที่มีพระคุณทำกับผู้ที่ช่วยชีวิตมันลงได้ยังไงมันไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วชาวบ้านนั้นก็ได้หยิบอาวุธขึ้นมากันครับแล้วก็เดินทางไปหาชาวประมงทางด้านของชาวประมงเนี่ยครับก็เห็นแล้วว่าเหล่าเงือกเนี่ยกำลังเดินทางมาหาเขาเขาก็นั่งรอมอบตัวเลยครับชาวประมงนั้นก็พยายามที่จะขอโทษเหล่าชาวเงือกทั้งหลายแต่เหล่าชาวเงือกนั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นครับจึงไม่ได้ฟังสิ่งที่ชาวประมงพยายามที่จะขอโทษหรืออธิบายแล้วก็เข้าทำร้ายชาวประมงจนชาวประมงนั้นถึงแก่ความตายส่วนทางด้านนางเงือกเนี่ยครับเธอก็ร้องไห้จนหลับไปโดยไม่รู้ว่าในขณะนี้เนี่ยชาวประมงนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อเธอตื่นมาเนี่ยครับเธอก็พยายามทบทวนด้วยเหตุและผล
ในคำพูดของชาวประมงที่เขาพยายามที่จะอธิบายจึงเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวประมงเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยเพียงแต่ว่าเขานั้นมีความรู้ไม่พอจึงทำให้เกิดการเข้าใจผิดขึ้นมาเธอก็จึงออกไปหาชาวประมงแต่ไม่ว่าเธอนั้นจะไปตามหาชาวประมงที่ไหนก็ไม่เจอวี่แววของชาวประมงอยู่เลยและไม่ว่าจะไปถามใครในหมู่บ้านหรือแม้แต่พ่อแม่ของเธอก็ไม่มีใครบอกเธอเลยว่าชาวประมงนั้นไปอยู่ที่ไหนแล้วนิทานก็จบลงครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมเอ่ยแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเศร้าๆไปตามกันว่าความรักนั้นไม่สมหวังใช่ไหมครับแต่ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยครับไม่ได้มีจุดประสงค์ว่าจะให้ผู้ที่ฟังเนี่ยฟังแล้วเศร้าฟังแล้วซึ้งหรือฟังแล้วสนุกเพียงอย่างเดียวนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะสะท้อนให้เห็นในความเป็นจริงของโลกนี้เนี่ยครับว่าความรักเนี่ยครับหากอยู่บนโลกใบนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็คือความไม่สมหวังทั้งนั้นมันก็คือความทุกข์ทั้งนั้นมันก็คือความพัดพรากทั้งนั้นใช่ไหมครับแม้กระทั่งว่าถ้านิทานเรื่องนี้เนี่ยจบอย่างแฮปปี้เอนดิ้งคือทั้งสองคนได้ครองคู่กันแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ย่อมต้องมีอารมณ์กระทบกระทั่งกันบ้างถูกไหมครับมันก็ย่อมไม่แฮปปี้นะจริงไหมครับไหนจะยังต้องมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามารุมเร้าอีกใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเขาก็ต้องแก่และเขาก็ต้องตายสุดท้ายก็คือความพัดพรากอยู่ดีครับแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยครับแม้ว่าทั้งนางเงือกและชาวประมงเนี่ยครับถึงแม้ว่าเขาจะรักกันแม้ว่าชาวประมงนั้นจะเจตนาดีและนางเงือกนั้นก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนางเงือกนั้นไม่ได้ปรารถนาให้ชาวประมงตายแต่เมื่อเวลากรรมของเขานั้นมาถึงก็คือกรรมที่ชาวประมงได้ทำไว้ในอดีตเนี่ยนะครับกรรมจากการทำปาณาติบาตเนี่ยใช่ไหมครับทำให้คนอายุสั้นถึงแม้ว่ารอบๆตัวของชาวประมงเนี่ยจะมีแต่คนรักใคร่เอ็นดูทั้งทางครอบครัวของนางเงือกทั้งนางเงือกและชาวบ้านในหมู่บ้านก็มองว่าชาวประมงนั้นเขาเป็นคนดีมีความกตัญญูรู้คุณแต่เมื่อเวลาของกรรมนั้นมาถึงเนี่ยครับจึงทำให้อกุศลนั้นน่ะมาดนใจเหล่าชาวบ้านให้เหล่าชาวบ้านนั้นคิดกันไปเองว่าชาวประมงนั้นเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้เป็นคนเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณของคนไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ทั้งที่ชาวประมงนั้นไม่ได้ทำอะไรไม่ดีเลยใช่ไหมครับซ้ำแล้วยังคิดที่จะช่วยเหลือเหล่าเงือกเนี่ยให้พ้นจากการสูญพันธุ์อีกใช่ไหมครับแต่ก็นั่นแหละครับทุกคนเมื่อกรรมนั้นมาถึงชาวประมงนั้นเขาก็ต้องใช้กรรมของเขาอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับท่านผู้ฟังทุกท่านเมื่อเรานั้นมีคนที่เขาเคยดีกับเราเคยสนิทสนมกับเราเคยรักเราหรือเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อนเนี่ยแต่ด้วยกรรมของเราเนี่ยครับเราเองก็ไม่รู้ว่าเรานั้นเคยทำอะไรไม่ดีมาไว้บ้างผิดศีลอะไรไว้บ้างเราก็จำไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าหากว่าคนเหล่านั้นเนี่ยอยู่ๆเปลี่ยนมาเป็นเกลียดเราไม่ชอบเรากลั่นแกล้งเราว่าร้ายเราหรือทำร้ายเรามันก็ย่อมไม่แปลกใช่ไหมครับยิ่งกับคนที่ไม่ใช่พวกของเราหรืออย่างคนที่เราไม่รู้จักหรืออย่างคนที่เขาไม่ชอบหน้าเราอยู่แล้วเนี่ยถ้าเขาจะมาทำไม่ดีกับเราก็ยิ่งไม่แปลกใหญ่เลยถูกไหมครับอย่างตัวของผมในอดีตเนี่ยครับตอนที่ยังเด็กๆเนี่ยครับก็จะมีคนชอบมาแกล้งมาดูถูกพูดจาไม่ดีใส่เยอะมากครับโดยเฉพาะดูถูกและพูดจาไม่ดีใส่นะครับแม้แต่คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับผมก็ยังโดนนะครับอยู่ดีๆเดินมาว่ากันต่อหน้าเลยก็มีครับทั้งที่ผมกับเขาเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแล้วผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขาไว้ด้วยครับแต่ส่วนมากก็จะโดนขาประจำเนี่ยครับ
จะมีขาประจำที่คอยดูถูกคอยด่าผมอยู่เสมอเนี่ยตัวผมในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับก็รู้สึกว่ามีความทุกข์มากเพราะคนพวกเนี้ยคอยว่าคอยด่าผมอยู่เสมอคอยเยาะเย้ยถากถางและดูถูกเหยียดหยามผมมาเสมอทำให้ผมนั้นมีความอึดอัดคับแค้นและสะเทือนใจอยู่เสมอครับซึ่งผมเองในเวลานั้นเนี่ยครับก็ไม่มีคำตอบว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ได้แต่เก็บความอึดอัดคับแค้นและความทุกข์เนี่ยไว้ในใจครับเนี่ยแหละครับท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่าเมื่อเรานั้นไม่ได้มีความรู้ในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยใจของเราเนี่ยมันจะมีแต่ความอึดอัดคับแค้นและมีแต่ความทุกข์อยู่ในใจแบบผมนี่แหละครับและเมื่อเวลาผ่านไปครับจนผมนั้นโตเป็นผู้ใหญ่ ผมนั้นก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านทางครูบาอาจารย์อันมีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุงและหลวงพี่ท่านอาจารย์จิตโตบ้านสบายใจเป็นที่สุดหลังจากที่ผมนั้นศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยครับก็มีอยู่วันหนึ่งผมก็นึกถึงคนเหล่านี้ขึ้นมาครับ คนที่เคยดูถูกเหยียดหยามผม คนที่เคยเย้อเย้ยถากถางผมเป็นประจำเนี่ยครับพอนึกถึงคนเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยครับในใจมันก็เกิดเป็นความโกรธแค้นแล้วก็มีความสะเทือนใจจากสิ่งที่เขาพูดใช่ไหมครับเมื่อผมนั้นรู้สึกตัวว่าใจของผมนั้นตกอยู่ในความโกรธแค้นชิงชังและมีการจองเวรผมก็จึงหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคิดพิจารณาครับ ตัวผมนั้นก็มองย้อนไปว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาดูถูกเราเขาด่าเราเขาทำให้เราทุกข์เพราะว่าเราต้องเจอหน้ากันทุกวันใช่ไหมครับอย่างไปเรียนอะไรเงี้ยเราก็ต้องเจอหน้าพวกเขาทุกๆวันแต่ในเวลานี้เนี่ยต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเองแล้วถ้าหากว่าตัวผมนั้นน่ะมองว่าเพราะเขาเราจึงทุกข์หรือมองว่าเหตุแห่งทุกข์คือพวกเขาเนี่ย ถ้าผมพ้นไปจากพวกเขาแล้วเนี่ยคือไม่ต้องมาพบเจอกันอีกแล้วเนี่ยผมก็จะต้องมีความสุขสิจะต้องไม่มีความทุกข์อีกเลยสิใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ถูกไหมครับถึงแม้จะไม่มีคนกลุ่มนั้นไม่มีคนพวกนั้นเราก็ยังมีความทุกข์อยู่เพราะฉะนั้นแล้วคนเหล่านั้นจึงไม่ใช่เหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมครับแล้วอะไรล่ะครับที่เป็นเหตุแห่งทุกข์จริงๆน่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ของผมนั้นท่านทรงสอนเอาไว้ว่าให้พิจารณาเห็นทุกข์จากการมีร่างกายคือมีทุกข์จากการหิวเกินไปก็ทุกข์ใช่ไหมครับกินอิ่มเกินไปก็ทุกข์ร้อนเกินไปก็ทุกข์หนาวเกินไปก็ทุกข์บาดเจ็บก็ทุกข์ใช่ไหมครับป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์พลัดพรากจากบุคคลที่เรารักก็ทุกข์ใช่ไหมครับ พลัดพรากจากของที่รักก็ทุกข์ใช่ไหมครับพลัดพรากจากสัตว์เลี้ยงสัตว์ที่เราชอบเนี่ยก็ทุกข์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลยว่าใครจะเป็นเหตุแห่งทุกข์ให้ใครมันไม่มีหรอกใช่ไหมครับมีอย่างเดียวนั้นคือการเกิดมามีร่างกายเป็นเหตุแห่งทุกข์ครับไม่ว่าจะเป็นกายคนหรือกายสัตว์มันก็คือเหตุแห่งทุกข์ทั้งนั้นใช่ไหมครับ อย่างที่ได้พูดเอาไว้ในตอนต้นเนี่ยครับว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยครับถึงแม้ว่าในตอนจบเนี่ยนางเงือกและชาวประมงเนี่ยจะได้ครองคู่กันแฮปปี้เอนดิ้งแต่สุดท้ายเขาก็ต้องพัดพรากเพราะอะไรครับเพราะเขาเหล่านั้นอาศัยร่างกายอยู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่วันใดก็วันหนึ่งพวกเขาก็จะประสบกับการพัดพรากอยู่ดีครับอ้าวแล้วทางไหนล่ะครับ ที่จะทำให้เรานั้นสามารถหลุดพ้นไปจากทุกข์เหล่านี้ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ของผมนั้นท่านก็ทรงแนะนำต่ออีกว่าเมื่อเราเห็นทุกข์จากการมีร่างกายแล้ว
และเราเห็นแล้วว่าเหตุแห่งทุกข์จริงๆนั้นคือร่างกายของเราให้คิดว่าหากความตายครั้งนี้มาถึงเมื่อไหร่เราจะไม่ขอเกิดมามีร่างกายเร็วๆแบบนี้อีกต้องกลับมามีความทุกข์เพราะหิวมีความทุกข์จากการพลัดพรากอีกมีความทุกข์จากการไม่สมหวังอีกมีความทุกข์จากการป่วยไข้ไม่สบายอีกจะต้องกลับมานั่งทุกข์แบบเดิมซ้ำๆแบบนี้อีกเนี่ยเราไม่เอาอีกแล้วเมื่อเราคิดพิจารณาเห็นในความจริงแบบนี้แล้วเนี่ยครับเราก็จะไม่มีความปรารถนาในการเกิดมามีร่างกายอีกหากเมื่อความตายครั้งนี้มาถึงเมื่อไหร่เราขอเข้าถึงซึ่งพระนิพพานหรือก็คืออริยสัจสี่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสสอนเอาไว้ดีแล้วว่ามีทุกข์คือการเห็นทุกข์จากการมีร่างกายสมุทัยเห็นว่าร่างกายนั้นน่ะเป็นเหตุแห่งทุกข์นิโรธคือหนทางดับทุกข์นั้นคือเมื่อเราเห็นทุกข์ของการเกิดมามีร่างกายและเห็นว่าร่างกายเป็นเหตุแห่งทุกข์แล้วเนี่ยเราจึงเห็นว่าการเกิดมามีร่างกายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยการที่เรานั้นไม่ต้องการที่จะมาเกิดอีกหรือไม่ต้องการที่จะเกิดมามีร่างกายเร็วๆแบบนี้อีกเนี่ยนั่นก็คือพระนิพพานที่เป็นดินแดนที่มีความสุขอย่างยิ่งเหมือนดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยได้ตรัสสอนเอาไว้ว่านิพพานังปรมังสุขขังพระนิพพานนั้นเป็นความสุขอย่างยิ่งคือมีความสุขจากการที่เราหยุดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนิพพานังปรมังสูญญังพระนิพพานนั้นเป็นความว่างอย่างยิ่งคือว่างจากกิเลสตัณหาและอุปทานทั้งปวงว่างจากกิจการงานและภาระทั้งหมดสุดท้ายนี้ขอสรุปนะครับว่าอริยสัจสี่เนี่ยคือมีทุกข์คือเห็นจริงในทุกข์สมุทัยคือรู้เหตุแห่งทุกข์รู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์นิโรธคือรู้วิธีดับทุกข์นั้นๆลงเสียให้สิ้นและจึงก้าวเข้าสู่มรรคคืออริยมรรคและอริยผลซึ่งมีอริยมรรคสี่และมีอริยผลสี่และจึงก้าวเข้าสู่พระนิพพานครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนหนทางแห่งนิพพานโดยง่ายไว้ดังนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านหากฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยคิดว่าง่ายไหมครับทุกๆท่านผมเชื่อว่าง่ายเนาะผมก็เชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วเนี่ยก็สามารถพิจารณาเห็นทุกข์ได้ไปตามๆกันแต่พวกท่านต้องอาศัยความเพียรกันเยอะๆนะครับเพราะว่าใจของเราเนี่ยมันมักจะชอบกลับไปคิดแบบเดิมเพราะว่าใจของเรานั้นมันชินกับการมีร่างกายครับหากเราไม่มีความเพียรที่จะหยิบยกหัวข้อธรรมะขึ้นมาคิดพิจารณาบ่อยๆเนี่ยครับพอเวลาผ่านไปเราก็ลืมแล้วครับความทุกข์จากการเกิดมามีร่างกายเนี่ยแล้วถ้าใครฟังแล้วเนี่ยคิดยังไงหรือว่าหากลองไปพิจารณาแล้วเป็นยังไงเนี่ยครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมช่วยมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย